สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิกหลังกล่องนะครับและกลับมาพร้อมกับรีวิวมหากาพย์โทนเนอร์แพดพาร์ท 2เป็นหมวดหนึ่งของสกินแคร์ที่มาแรงต่อเนื่องแบบไม่แผ่วเลยนะครับเพื่อนคุณก็ใช้พ่อแม่คุณก็ใช้ศัตรูคุณก็ใช้นะครับแม้แต่ป้าข้างบ้านของคุณก็อาจจะใช้เหมือนกันแต่คำถามหนึ่งที่คาใจอิงแล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็มีเหมือนกันนะครับก็คือตกลงโทนเนอร์แพดเนี่ยมันจำเป็นจริงหรอคำตอบคือไม่จำเป็นนะครับสิ่งที่จำเป็นจริงๆในสกินแคร์รูทีนนะครับมีแค่3อย่างเองนั่นก็คือมอยส์เจอไรเซอร์กันแดดแล้วก็เคลนเซอร์3อย่างนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานที่ทุกคนควรจะมีนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอายุเท่าไหร่หรือว่ามีปัญหาผิวอะไรก็ตามถ้ามี3อย่างนี้แล้วแต่ยังมีปัญหาผิวอื่นๆนะครับอย่างเช่นสิวจุดด่างดำหรือว่าริ้วรอยเนี่ยค่อยหาสกินแคร์เข้ามาเสริมที่ช่วยแก้ไขปัญหานี้แบบเฉพาะเจาะจงลงไปอีกนะครับทั้งหมดเนี่ยต้องดูแค่ส่วนผสมว่าเราต้องการอะไรกันแน่ที่สำคัญที่สุดเลยคืออย่าประโคมนะครับเพราะว่าสกินแคร์รูทีนเนี่ยยิ่งยาวของยิ่งเยอะเนี่ยโอกาสในการแพ้แล้วก็ระคายเคืองยิ่งสูงขึ้นซึ่งถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยโทนเนอร์แพดหรือว่าจะเป็นชีทมาสก์เองก็ตามเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นมอยส์เจอไรเซอร์อย่างหนึ่งนั่นแหละอะไรก็ตามที่มีหน้าที่เพิ่มความชุ่มชื้นเนี่ยในทางคิดสูตรเนี่ยเราเรียกว่าเป็นมอยส์เจอไรเซอร์ทั้งหมดเลยนะครับแต่คุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ทำให้โทนเนอร์แพดหรือว่าชีทมาสก์เนี่ยมีความแตกต่างจากมอยส์เจอไรเซอร์ที่เป็นเนื้อเจลโลชั่นหรือว่าครีมเนี่ยก็คือพวกเขาเนี่ยอาจจะเพิ่มความชุ่มชื้นได้แบบรวดเร็วแบบทันทีมากกว่าผ่านกระบวนการที่เราเรียกว่า occlusive effect นะครับก็คือการที่มีแผ่นที่ป้องกันการระเหยของน้ำออกจากผิวนั่นแหละหรือบางคนที่ดูอยู่ที่ชอบใช้โทนเนอร์แพดเนี่ยก็อาจจะแค่ชอบจากความรู้สึกของมันนะครับบางคนชอบที่มันสบายผิวผ่อนคลายหรือว่าเป็นอะไรที่เป็น self care ในวันหนึ่งนะครับแต่แน่นอนว่าแพดแบบนี้เนี่ยก็ต้องแลกมาด้วยขยะ single use หรือว่าขยะใช้แล้วทิ้งที่มากกว่าการใช้ moisturizer แบบปกติถึงแม้ว่าช่วงนี้โทนเนอร์แพดจะเป็น segment ของตลาด moisturizer ที่โตเร็วที่สุดคนหันมาใช้กันมากที่สุดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบใช้ moisturizer แบบปกติอยู่แล้วเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมี FOMO หรือว่า fear of missing out เลยนะครับไม่ต้องรู้สึกกดดันเลยที่จะต้องหันมาใช้โทนเนอร์แพดเหมือนใครเขาเลือกแค่ที่เราสบายใจที่จะใช้เท่านั้นก็พอนะครับรูทีนที่เรียบง่ายที่เราพอใจคือรูทีนที่ดีที่สุดเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยทางทีมงานได้ออกไปซื้อโทนเนอร์แพดยอดฮิตบอกว่าคุณอิงต้องรีวิวตัวพวกนี้เพราะว่ามีคนสนใจกันเยอะมากอิงก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะมาดูจากมุมมองส่วนผสมว่าตัวไหนเนี่ยน่าลองบ้างไปดูกันเลยถ้าคุณมาใหม่บนช่องนี้สวัสดีครับนี่อิงเองรีวิวทุกอย่างสกินแคร์และอาหารเสริมจากมุมมองส่วนผสมแบบไม่รับสปอนด้วยประสบการณ์การทำงานในวงการผลิตเครื่องสำอางมามากกว่า5ปีและทีมนักวิจัยเบื้องหลังที่จะมาช่วยให้คุณเนี่ยเลือกซื้อเลือกใช้ได้เก่งเหมือนคนในวงการผลิตถ้าคุณชอบรีวิวแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยเดี๋ยววันนี้จะแบ่งเกณฑ์การรีวิวออกเป็น4เกณฑ์ด้วยกันนะครับนั่นก็คือเคลมและงานวิจัยส่วนผสมเนื้อสัมผัสหรือว่าเนื้อของแพดนะครับแล้วก็สุดท้ายจะซื้อไม่ซื้อตัวแรกนะครับมาเริ่มกันที่ตัว Mediheal PDRN Pore Lifting Toner Pad กันเลยเป็นชื่อที่แปลกนิดนึงนะครับ Pore Lifting ไม่ได้กระชับรูขุมขนนะแต่ว่ายกรูขุมขนนะครับใช่หรอยกไปไหนไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันในแง่ของเคลมสรรพคุณเนี่ยตัวนี้เขาก็มีตัวเลขมาเยอะมากเลยนะครับ pore count ตรง butterfly zone นะครับลดประมาณ 120-130% T zone pore count ลด 127% นะครับ pore area pore depth ก็ลดลงเหมือนกันนะครับแล้วก็มีวิจัยเรื่อง lifting sagging skin 120% สกินแคร์ช่วงนี้เนี่ยจะเห็นเคลมสรรพคุณกันสุดโต่งมากเลยนะครับซึ่งจะบอกว่าไม่ใช่ทุกเคลมเนี่ยน่าเชื่อถือเท่ากันนะครับบางอันวิจัยหลักแสนบางอันวิจัยเองนะครับหรือบางอันเนี่ยอาจจะไม่ได้มีวิจัยเลยด้วยซ้ำในฐานะคนที่อยู่ในวงการสกินแคร์เนี่ยบางทียังสังเกตเองยากเลยจริงๆอิงก็เพิ่งทำคลิปจัดอันดับเคลมที่น่าเชื่อถือน้อยสุดไปมากสุดให้นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยไปกดดูได้ตรงนี้เลยของ Mediheal นะครับตัวเลขทั้งหมดที่เขาได้มาเนี่ยเขาทดสอบแบบ in vivo clinical trial ก็คือเป็นการส่งสินค้าตัวนี้ที่ทำเสร็จสำเร็จรูปเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับไปทดสอบที่ lab นอกซึ่งของ Mediheal เนี่ยเขาทดสอบกับ Korean Institute of Dermatological Science เป็นสถาบันรับตรวจประสิทธิภาพของสกินแคร์นะครับซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นการส่งที่ราคาค่อนข้างสูงมากเขาไม่ได้เคลมจากแค่วิจัยของส่วนผสมหรือวิจัยแบบที่ทำเป็นแบบสอบถามนะครับในวงการทำสูตรเนี่ยวิจัยแบบนี้ถือว่าเป็นวิจัยที่คุณภาพสูงในแง่นี้ประทับใจมากนะครับขอให้ผ่านเลยมาดูส่วนผสมกันต่อเลยนะครับส่วนผสมฮีโร่ของเขานะครับคือ PDRN หรือว่า polydeoxyribonucleotide ช่วงนี้เนี่ยได้ยินชื่อนี้บ่อยมากมันคืออะไรกันแน่นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายที่สุดม้วนเดียวจบเตรียมสมุดจดและปากกากันให้พร้อมด้วยต้องเท้าความก่อนนะครับว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ปลาหรือแม้กระทั่งดอกไม้กับต้นไม้นะครับทุกอย่างเนี่ยสร้างขึ้นมาด้วย DNA 4 ตัวอักษรนะครับนั่นก็คือ A T C แล้วก็ G ให้ลองนึกภาพว่ามันคือเลโก้4ชิ้นมนุษย์เอาเลโก้พวกนี้มาต่อเรียงกันแบบนึงเพื่อจะสร้างขึ้นมาเป็นมนุษย์นั่นเองนะครับปลาเอาไปเรียงอีกแบบนึงก็กลายเป็นปลาต้นไม้ก็เรียงอีกแบบนึงจนกลายเป็นต้นไม้นั้นนะครับเลโก้เนี่ยเหมือนกันหมดนะครับแค่เอามาเรียงแตกต่างกันจนกลายเป็นสิ่งที่ไม่เหมือนกันปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเวลาที่เรามีอายุมากขึ้นเนี่ยหรือว่าเราไปโดนพวกแสง UV มลภาวะต่างๆเลโก้ของเรามันก็จะเสื่อมสภาพหรือว่าพังลงเรื่อยๆทุกวัน
วันนักวิทยาศาสตร์ก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าถ้าเกิดเราเอากล่องที่มีเลโก้เอาไปเติมให้ร่างกายล่ะก็เลยมาเป็น PDRN นะครับนั่นก็คือตัว DNA ที่เอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆนะครับแหล่งที่คิดมากนะครับก็คือการเอา DNA ตัวนี้มาจากถุงอสุจิปลาแซลมอนซึ่งใช้ในแบบฉีดนะครับหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ Rejuvan มาก่อนใช่ไหมเวลาเราฉีด PDRN เข้าไปเนี่ยมันก็เหมือนกับการเอากล่องเลโก้ไปให้ไซต์ก่อสร้างร่างกายเราก็จะย่อยเป็น AGTC อีกรอบนึงและเอาสิ่งนี้ไปเป็นวัตถุดิบในการซ่อมแซมผิวของเรานั่นเองปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้บริโภคบางกลุ่มก็เริ่มนะครับว่ามันมาจากปลาแซลมอนมันไม่วีแกนแล้วมัน cruelty free หรือเปล่ายิ่งตลาดตะวันตกเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยอินกับไอเดียของการใช้อะไรจากแซลมอนสักเท่าไหร่ก็เลยเป็นที่มาของเทรนด์ PDRN ที่เริ่มสกัดจากพืชมากขึ้นในปีนี้ซึ่งอย่างที่บอกเลยนะครับจริงๆแล้ว DNA มันมาจากอะไรก็ได้เพราะสุดท้ายเนี่ยมันก็มาจากเลโก้ตัว ATCG เหมือนกันเราก็เลยเริ่มเห็นเลโก้พวกนี้ที่มาจากซอสอื่นๆนะครับอย่างเช่นกุหลาบข้าวมักเวิร์ดนะครับส่วนตัวอิงว่าก็น่าสนใจดีนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นอะไรที่ใหม่มากเลยนะเรียกได้ว่าเป็น cutting edge innovation ของวงการสกินแคร์นะตอนนี้เลยวิจัยของแบบทาเนี่ยจะไม่ได้มีเยอะเท่าแบบฉีดจริงๆปีที่แล้วในงาน In Cosmetic เนี่ยอิงก็ไปประชุมกับบริษัทที่คิดค้น vegan PDRN ทุกเจ้าเลยนะครับรวมถึง PDRN กุหลาบด้วยที่ใช้ในตัวเมทิฮิลตัวนี้เลยจริงๆเขาก็มีวิจัยแบบ in vivo มานะชี้ว่าช่วยลดริ้วรอยได้แต่พูดตรงๆนะโมเลกุลตัวนี้มันใหญ่มากเลยนะครับการซึมเข้าผิวอะทำได้ยากจะไม่ได้เห็นผลเหมือนการฉีดนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้มีประโยชน์เลยนะสิ่งที่จะได้แน่ๆนะครับคือการเพิ่มความชุ่มชื้นการปลอบประโลมผิวแล้วก็การลดการระคายเคืองของผิวได้เดี๋ยวมาดูเนื้อแพดกันเลยละกันจุดเด่นของตัวนี้คือเขาบอกว่าเป็นแพดที่ยืดได้นะครับคือเป็น stretchable pad สัมผัสแรกเนี่ยคือผิวเย็นเลยนะครับเพราะว่าเขาใช้อนุพันธ์เมนทอล methyl diisopropyl propylamide เป็นเนื้อแพดที่แนบติดผิวได้ดีมากมันจะเป็นเนื้อสัมผัสผ้าแบบคอตตอนเลยนะครับแต่เป็นผ้าที่ความหนาหรือว่ากรัมเนี่ยมันจะน้อยหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ไหลเวลาเราพูดส่วนตัวเองชอบนะดูส่วนมันเกาะผิวได้ดีมากตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่าเป็นแพด anti aging โดยเฉพาะเลยเขาไม่ได้ใช้ส่วนผสมที่วิจัยเยอะที่สุดในด้าน anti aging อย่างเช่นพวก retinol หรือว่าวิตามิน C เพราะตัวพวกนี้เนี่ยมันแรงเกินไปที่จะอยู่ในขั้นตอนแพดนะครับเพราะอย่าลืมว่าแพดเนี่ยมี occlusive effect มันก็จะดันสารลงไปเรื่อยๆแต่ถามว่าหวังผลเรื่อง anti aging ได้เลยไหมด้วยความที่แพดเนี่ยเป็นอะไรที่บางคนอาจจะไม่ได้ใช้ทุกวันจริงๆอิงว่าหวังผลได้แน่ๆเลยนะครับในแง่ของความชุ่มชื้นที่ทำให้ผิวเนี่ยอิ่มขึ้นริ้วรอยก็แลดูจางลงจากสิ่งนั้น Rose PDRN ทางบริษัทขายสารเขาก็มีวิจัยมาสนับสนุนเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้เป็นตัวที่มีการใช้มายาวนานเหมือนกับพวก retinol หรือว่าวิตามิน C ถ้าเป็นด้านของ anti aging เนี่ยส่วนตัวนะครับอิงยังชอบในขั้นตอนเซรั่มหรือว่า moisturizer หรือว่าโลชั่นมากกว่าเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยอิงขอยังไม่ซื้อสูตรนี้แล้วกันนะครับแต่ Mediheal เนี่ยเขาทำโทนเนอร์แพดแบบวิจัยเยอะจริงๆนะครับส่วนตัวอิงขอเลือกเป็นสูตรชุ่มชื้นของเขาดีกว่าต่อไปนะครับเป็นตัว Her Highness Instant Pore Refining Black Pad โทนเนอร์แพดใหม่จากแบรนด์ Her Highness นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผลิตในประเทศจีนนะครับสีดำเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสูตรสำหรับผิวผสมผิวมันแล้วก็รูขุมขนกว้างสามารถช่วยกระชับรูขุมขนผิวเรียบเนียนผลัดเซลล์ผิวอ่อนโยนเติมความชุ่มชื้นล้ำลึกแล้วก็ใช้ได้ทุกวันตัวแพดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีพิเศษนะครับที่จะสามารถช่วยทำความสะอาดรูขุมขนสลายสิ่งสกปรกรวมถึงเมคอัพกับ PM 2.5 คิดว่าแพดทำได้ถึงขั้นนี้เลยไหมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับส่วนตัวเนี่ยอยากจะเห็นงานวิจัยหรือว่า study ของสิ่งนี้ทางแบรนด์เขาไม่ได้มีการเคลมนะครับว่าเป็นการทดสอบแบบไหนทดสอบกับใครยังไงเมื่อไหร่ยังไม่เห็นนะครับส่วนตัวก็เลยขอยังไม่คอมเมนต์ละกันมาดูส่วนผสมกันเขาจะใช้สารสกัดจากตัวใบสะระแหน่นะครับซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าสามารถที่จะช่วยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระปลอบประโลมผิวได้ดีมีตัวหนึ่งที่อิงชอบมากๆเลยนะครับนั่นก็คือตัว lactobionic acid นะครับมันเป็นกรด PHA ตัวหนึ่งตัวนี้ไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนมาก่อนนะครับปกติ PHA เขาก็จะใช้ตัวกลูโคโนแลคโทนกันในปริมาณ 2-5% เนี่ยจะสามารถช่วย exfoliate ผิวหรือว่าผลัดเซลล์ผิวได้แบบอ่อนโยนมากๆเหมาะกับคนที่มีผิวระคายเคืองง่ายหรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มหัดผลัดเซลล์ผิวนะครับในปริมาณ 5-10% เนี่ยจะเริ่ม exfoliate แบบแรงขึ้นและผิวก็จะนุ่มลื่นแล้วก็มีความ bright มากขึ้นส่วน 10-15% เนี่ยอันนี้จะเริ่มไม่ค่อยได้เห็นในสกินแคร์แล้วจะใช้เป็นตัว exfoliate แบบรุนแรงเลยถ้าให้เดานะครับตัวนี้น่าจะใส่มาใน range 2-5% นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังอ่อนโยนแล้วก็ใช้ได้ทุกวันตัวแพดเนี่ยจะเป็นสีดำเลยนะครับเขาบอกว่าผสมตัวถ่าน charcoal เข้าไปในนี้ด้วยเป็นตัวที่สามารถช่วยลดความมันส่วนเกินได้นะครับแล้วก็ดูดซับสิ่งสกปรกต่างๆได้เนื้อแพดก็แนบผิวได้ดีนะครับเป็นผ้าที่ไม่ได้กรัมสูงมากแต่ว่าก็ไม่ได้บางมากอิงว่าเขาหากึ่งกลางได้ดีเลยอิงว่าก็เป็นคอนเซ็ปต์ของแพดที่น่ารักแล้วก็แตกต่างดีนะครับเขาจะเน้นเรื่องการทำความสะอาดผิวลบเมคอัพแล้วก็ฝุ่นตกค้างเป็นหลักส่วนตัวอิงคิดว่าถ้าเกิดเราล้างหน้าให้สะอาดแล้วเนี่ยขั้นตอนนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นมากในแง่นี้คือถ้าอิงเมคอัพตกค้างเนี่ยอิงจะไปแก้ไขที่ขั้นตอนการล้างหน้าก่อนอาจจะเลือกวิธีการหรือว่าผลิตภัณฑ์ทำ double cleansing ใหม่หรือว่าเลือก cleanser ใหม่ไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะซื้อสิ่งนี้เพื่อทำความสะอาดผิวอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับอิงขอไม่ซื้อแต่ถ้าเกิดซื้อเพื่อหวังผลการผลัดเซลล์ผิวจริงๆตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยนะครับคิดว่าน่าจะอ่อนโยนกว่าการผลัดเซลล์โดยการใช้พวกแพดที่มันจะมี texture แบบบาดผิวตัวที่เขามักจะใช้เคลมเรื่องการสครับผิวได้แล้วเขาก็เลือกกรดที่น่าสนใจมากๆเลยแล้วก็อ่อนโยนจริงนะครับ
ต่อไปนะครับเป็นตัวที่ทำมาเพื่อชนกับ Per Highness ตัวเมื่อกี้เลยนั่นก็คือตัว Mitsumi Black Nova Pad Pore Clarifying นะครับเป็นแพดสีดำที่ใช้ charcoal เหมือนกันเลยนะครับเขาเคลมว่าก็จะคล้ายๆกันนะครับช่วยเคลียร์รูขุมขนอย่างล้ำลึกลดการอุดตันดูดซับสิ่งสกปรกและความมันได้ดีกว่าแผ่น charcoal ทั่วไปมีการทดสอบหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการลดอุณหภูมิผิว 6.7 องศาเพิ่มความชุ่มชื้นได้ 2 เท่าเพิ่มการดูดซึมสารได้ดีกว่าแพดทั่วไป 11 เท่าเคลมพวกนี้เนี่ยทางแบรนด์เขาบอกว่าทำโดย ICT Manufacturing ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นโรงงานของผู้ผลิตเองนะครับเทสพวกนี้เนี่ยจะเป็นการเทสภายในโรงงานผลิตเองเขาก็จะใช้พวกเครื่องหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่มีภายใน lab ของโรงงานอิงว่ามันก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับเพราะมันก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีตัวเลขอะไรบางอย่างที่จับต้องได้แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะไม่ใช่วิจัยที่เทียบเท่ากับพวก third party หรือว่าการส่ง lab อิสระนอกเป็นคนวัดผลให้นะครับส่วนผสมในตัวนี้เนี่ยเขาจะเน้นเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ปลอบประโลมผิวเป็นหลักเลยนะครับจะไม่ได้มีตัวผลัดเซลล์ผิวเหมือนกับในตัว Her Highness ส่วนผสมที่ชอบนะครับก็จะมีตัว Witch Hazel Extract ตัวนี้เนี่ยจะสามารถช่วยลดความมันของผิวได้แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวลดอาการระคายเคืองได้มีส่วนผสม Soothing เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสารสำคัญจากตัวรากชะเอมเทศนะครับ Panthenol Allantoin แล้วก็ตัวสารสำคัญจากใบบัวบกชื่อว่า Madecassoside ด้วยเขาบอกว่ามี Earth Marine Water 2% นะครับทำไมต้องเป็น Earth มีสเปคน้ำจากดวงจันทร์ด้วยหรอหยอกเล่นนะครับแต่ว่าเห็นแล้วก็น่ารักดีเขาบอกว่าเป็นน้ำแร่จากฝรั่งเศสที่ช่วยกระชับรูขุมขนผิวเรียบเนียนกักเก็บความชุ่มชื้นด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นแพดที่เป็นรูปดาวแบบนี้นะครับน่ารักมากตัวแพดนุ่มแล้วก็แนบติดผิวดีมากนะครับจริงๆความรู้สึกมันคล้ายกับ Her Highness มากเลยนะครับตัวนี้ด้วยความที่เป็นดาวเนี่ยมันอาจจะเข้าไปในร่องต่างๆของหน้าของเราได้แต่ตัว Her Highness เนี่ยแพดเขาก็จะใหญ่กว่านะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยสรุปซื้อไม่ซื้อถ้าเทียบระหว่างส่วนผสมแบบชนกันเลยนะครับอิงขอเลือก Her Highness เพราะว่าส่วนตัวชอบตัว PHA ของเขามากกว่าเพราะถ้าเกิดดูจากแค่ตัว charcoal แบบอย่างเดียวเลยนะครับส่วนตัวอิงยังไม่ค่อยหวังผลเท่าไหร่แต่ในด้านของราคาเนี่ยตัว Mitsumi 390 บาทสำหรับ80แพดแต่ Her Highness อยู่ที่450 บาทสำหรับ80แพดเหมือนกันแตกต่างกันไม่เยอะนะครับก็แล้วแต่งบของแต่ละคนเลยตัวต่อไปนะครับตัว Ashita Aqua Moisture Toner Pad เป็นโทนเนอร์แพดจากพี่ชินี่เองนะครับมาดูเรื่องเคลมแล้วก็งานวิจัยกันก่อนนะครับคืออิงสโครผ่านหน้าร้านของเขาทุกคนพบว่าพี่ชิเขาไม่เคลมอะไรเลยมีแต่รูปพี่ชิสวยๆนะครับฉีกแปะบำรุงพร้อมดูแลทุกจุดแผ่นบำรุงผิวทรงกลมบางขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลาง8เซนติเมตรมีรอยปรุสามารถฉีกแบ่งครึ่งได้เพื่อใช้ในบริเวณส่วนที่แคบบนใบหน้าอย่างเช่นหน้าผากคางแล้วก็จมูกเฮ้ยชอบมากนะครับพี่ชิเขาไม่เคลมแรงไม่เคลมอะไรเลยคนอื่นสู้ไปสิสมรภูมิเคลมแรงฉันอยู่สวยๆตรงนี้ของฉันแหละเวอร์มากพี่ชิไม่เป็นไรนะครับวันนี้น้องคนนี้จะทำหน้าที่เคลมให้เองมาส่วนผสมตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ไฮโดรนิกแอซิดทั้งหมด8ขนาดโมเลกุลเป็นตัวช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นจากทั้งภายในแล้วก็ภายนอกได้ดีมีเซรามายด์5ตัวช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวได้ดีกลิเซอรอลกลูโคไซด์ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็แอลันโทเวนช่วยปลอบประโลมผิวด้วยส่วนผสมทั้งหมดทั้งมวลคือเป็นตัวเบสิกนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่งานวิจัยสนับสนุนเยอะทั้งนั้นอิงว่าเป็นสินค้าที่ตะโกนความเป็น beauty content creator ของเจ้าของมากคือไม่ต้องเคลมอะไรแรงนะครับเพรบผิวได้ดีงานผิวสวยนี่คือจุดประสงค์ของสิ่งนี้ตัวเนื้อแพดเนี่ยให้ความเย็นแบบชัดเจนเลยนะครับแล้วก็แนบติดผิวได้ดีแบบนี้มันจะเป็นเนื้อผ้าออกแบบเจลลี่นิดนึงนะครับส่วนผสมดีแต่เรียบง่ายคือเป็นสินค้าที่เข้าใจตัวเองดีนะครับเข้าใจกลุ่มเป้าหมายเข้าใจกลุ่มคนซื้อแล้วก็ DNA ชัดโดยไม่ต้องพยายามเป็นทุกอย่างให้กับทุกคนนะครับจริงๆสิ่งหนึ่งที่ผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยจะไม่รู้เลยนะครับแต่ว่าเราในฐานะคนที่อยู่ในวงการ OEM ผลิตสกินแคร์เนี่ยจะรู้ดีพวกเราเนี่ยจะสังเกตตลอดนะครับว่าใครเป็นผู้ผลิตสกินแคร์พวกนี้ตัวนี้เนี่ยเห็นส่วนผสมเห็นแพดเรียบง่ายเห็นพี่ชิเขาไม่เคลมอะไรเลยแต่รู้ไหมว่าทุกคนเขาผลิตกับบริษัทปัทวินนะครับเป็น OEM มหาชนที่น่าจะเป็นเบอร์ 1แล้วในประเทศไทยสำหรับการทำพวกแพดต่างๆอะไรก็ตามที่เป็นงานผ้านะครับโรงนี้เขาเก่งมากทำพวกทิชชู่เปียกแบบเกือบจะทั้งตลาดในประเทศไทยแล้วก็มีทำพวกชีทแมสกับโทนเนอร์แพดด้วยนะครับเบสเนี่ยจะเป็นน้ำเลยนะครับไม่ได้มีส่วนผสมอะไรที่แบบทำเนื้อหนักๆหรือว่าเป็นซิลิโคนที่ลื่นๆหรือ emulsifier อะไรที่มันทำให้ผิวเป็นเมือกๆมีแต่ตัวที่เน้นเติมน้ำให้ผิวเยอะๆแล้วก็เซรามายด์ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวแล้วจริงๆอิงก็ชอบมากๆเลยนะครับที่เขาฉีกออกมาแบบนี้ได้เพราะทุกคนที่แต่งหน้าจะรู้นะครับว่าบริเวณร่องแก้มร่องจมูกหรือว่าตรงใต้ตาเนี่ยมักจะบ้วนรองพื้นแล้วก็เมคอัพการที่ฉีกแบบนี้ได้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเข้าไปในร่องพวกนี้ได้ดีเพิ่มความชุ่มชื้นตรงนั้นให้ถึงนะครับเวลาแต่งหน้าจะได้เป๊ะจะได้ปังสรุปซื้อไม่ซื้อส่วนตัวอิงไม่แต่งหน้านะ แต่เดี๋ยวจะซื้อให้ช่างแต่งหน้าของอิงไปลองใช้ดูครั้งหน้าเพรบผิวก่อนออกงานเจอกันนะครับ
ตัวต่อไปนะครับ Elite Care Moisture Balance Serum Pad สูตร PDRN บวก 16x Deep Moisture Boost ตอนนี้คือติดพูดคำว่าเขียว Elite Care มากคือเพิ่งกลับจากทริปเกาหลีกับคุณฟลุกมานะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เจอสีเขียวนีออนเนี่ยคุณฟลุกก็จะตะโกนว่าเขียว Elite Care มากจริงๆ Elite Care เนี่ยเขาจะมีโทนเนอร์แพดทั้งหมด3สูตรเลยนะครับซึ่งอิงว่ารูปอันเนี้ยสามารถสรุปได้ดีมากๆว่าแต่ละสูตรแตกต่างกันยังไงทางทีมอิงเนี่ยบอกว่าให้รีวิวสูตรนี้นะครับเพราะเป็นสูตรเบสิกของเขามาดูเคลมแล้วก็วิจัยของเขากันก่อนเลยนะครับตัวเนี้ยเขาบอกว่าสามารถซึมซาบลึกสู่เซลล์ผิว16ชั้นพี่เอแคลร์ครับเป็นไดอะแกรมชั้นผิวนะครับซึ่งในไดอะแกรมเนี่ยจะโชว์นะครับว่าผิวของเราเนี่ยมี3ชั้นนั่นก็คือชั้น epidermis dermis แล้วก็ hypodermis อันนี้คือถูกต้องนะครับตามตัวไดอะแกรมด้านหลังที่เขาบอกว่า16ชั้นเนี่ยน่าจะหมายความว่าซึมผ่านเซลล์ผิว16ชั้นนะครับหรือว่าตัว corneocyte อันนี้ก็พอเป็นไปได้นะครับคือเซลล์ผิวชั้นนอกหรือว่าชั้น epidermis ของเราที่เราเห็นด้วยตาเปล่าอันนี้เนี่ยมันก็จะมีเซลล์ผิวทับกันหลายชั้นนะครับหมายความว่าส่วนผสมไฮยาในนี้เนี่ยเขาสามารถซึมลงได้16ชั้นของชั้นนอกหรือว่าชั้น epidermis นั่นเองเท่าที่อ่านจากพวกคำเคลมแล้วก็บรรจุภัณฑ์ต่างๆของเขาเนี่ยอิงเข้าใจว่าตัวนี้ยังไม่ได้ส่งทดสอบผลิตภัณฑ์แบบสำเร็จรูปในรูปแบบของ in vivo clinical trial แต่ว่าเคลมสรรพคุณต่างๆที่เขาใช้เนี่ยจะมาจากพวกส่วนผสมหรือว่ามาจากบริษัทที่ขายสารเคมีส่วนผสมพวกนี้มากกว่านะครับตัวแรกก็คือ PDRN เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เขาบอกว่าสกัดมาจากตัวใบบัวบกสามารถช่วยปรับระลมผิวลดอาการอักเสบแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นผิวชั้น epidermis ได้มีไฮยาหลายขนาดโมเลกุลนะครับเหมือนกับในตัวโทนเนอร์แพดของพี่ชิเลยแต่ตัวนี้ให้มา16ตัวเลยนะครับซึ่งส่วนตัวไม่เคยเจอผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ให้มาเยอะขนาดนี้มีทั้งตัวใหญ่แล้วก็ตัวที่หั่นจนกลายเป็นไซส์เล็กๆหั่นเยอะมากนะครับในนี้คือหั่นจนเชฟเหนื่อยตัวใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะอยู่ชั้นบนผิวหนังของเราเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นบนนั้นได้ดีส่วนตัวเล็กๆเนี่ยมันก็จะซึมลงไปในชั้น epidermis ต่างๆได้ทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นได้ยาวนานยิ่งขึ้นซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็มีดีเบตกันเยอะมากนะครับว่าไฮยาขนาดโมเลกุลยิ่งเล็กเนี่ยมันลงไปถึงชั้น dermis เลยได้ไหมลงไปตรงนั้นเพื่อทดแทนไฮยาธรรมชาติของผิวเราได้เลยหรือเปล่าบางตัวที่เล็กมากๆเลยเนี่ยบริษัทเคมีเขาก็เคลมสิ่งนั้นนะครับส่วนตัวอิงว่าก็ยังยากอยู่นะเพราะไฮยาเป็นส่วนผสมที่ละลายในน้ำนะครับมันก็ยากอยู่แล้วที่จะซึมเข้าผิวได้ลึกขนาดนั้นแต่เอาจริงๆเลยเนี่ยแค่อยู่ในชั้น epidermis ก็ดีพอแล้วนะครับสำหรับสกินแคร์น้องทำหน้าที่เต็มที่แล้วนะครับอย่ายัดเยียดงานนอกเหนือสโคปให้น้องทำน้องไปฟ้อง HR นะครับแบบนี้คือลึกกว่านี้เนี่ยอาจจะแย่งงานฟิลเลอร์แล้วนะครับนอกจากนี้ในนี้เขาก็จะมีไนซินามายด์กับ witch hazel นะครับเหมือนกับในตัวมิซูมิเลย2ตัวนี้ก็ช่วยลดความมันของผิวได้ดีฮะเขาใส่แพดมาแบบนี้เหรอทุกคนเพิ่งรู้นะเนี่ยแพดมันอยู่ในนี้ใช่ไหมตอนแรกนึกว่าเป็นเนื้อครีมอ่ะ เดี๋ยวจะลองแกะออกมาดูก่อนนะครับแบบนี้นี่เองนะครับนี่โอเคก็เป็นการแก้ไขปัญหาได้ดีนะเพราะว่าโทนเนอร์แพดบางตัวเนี่ยมันจะไม่ได้มีที่ปิดด้านบนมาให้ผ่านการขนส่งผ่านถนนกทมนะครับมาถึงเราเนี่ยแพดด้านในเละตุ้มเป๊ะหมดเลยแพดสีนี้เนี่ยอิงคุ้นมากเลยนะครับเพราะว่าเขาน่าจะทำจากตัวไฟเบอร์กล้วยจริงๆอิงเคยคุยกับบริษัทที่เขาผลิตตัวแพดไฟเบอร์กล้วยตัวนี้นะเขาบอกว่าย่อยสลายได้มากกว่าแพดตัวอื่นๆถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะประมาณ80%กว่าภายในไม่กี่เดือนนะครับทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าวงการนี้มันจะมีการเคลมกันเยอะอยู่นะครับว่าสามารถย่อยสลายได้กี่เปอร์เซ็นต์บางแบรนด์อาจจะเคลมว่าย่อยสลายได้ 100% เลยแต่จริงๆแล้วต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าทุกอย่างบนโลกนี้ย่อยสลายได้หมดพลาสติก PET ก็ย่อยสลายได้นะครับภายใน450 ปีเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือดูว่าย่อยสลายได้ภายในกี่วันไม่ใช่แค่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้องดูด้วยนะครับว่าผ้าของแพดย่อยสลายได้แต่ตัวที่ใช้เคลือบแพดอีกทีนึงเนี่ยย่อยสลายได้ด้วยไหมไม่ใช่ว่าโรงผลิตแพดบอกว่าย่อยสลายได้แต่ว่าพอมาแปลรูปอีกทีนึงแล้วกลายเป็นสิ่งที่ย่อยสลายไม่ได้ไปแล้วอีกอย่างคือมองหา certificate ด้วยแล้วก็ดูว่าเป็นองค์กรไหนที่วัดค่าตัวการย่อยสลายส่วนตัวเองชอบเนื้อแพดแบบนี้นะเองรู้สึกว่ามันเป็นเจลลี่แล้วก็สบายผิวดีซื้อไม่ซื้อราคาตัวนี้อยู่ที่254 บาทสำหรับ60แพดนะครับก็ซื้อนะสำหรับใครที่งบจำกัดราคาต่อแพดเนี่ยอยู่ที่4 บาทต่อแพดนะครับซึ่งถูกกว่าตัวอื่นที่อิงเล่ามาในคลิปวันนี้ทั้งหมดเลยใครชอบเรื่องราวของแพดที่ทำมาจากธรรมชาติแบบกล้วยเนี่ยตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับตัวต่อไปนะครับคือ Rojukiss Phyto Retinol Serum Treatment Pad เป็นแพดอีกตัวหนึ่งที่ผลิตในประเทศจีนนะครับเขาส่งทดสอบ1อย่างนะครับนั่นก็คือการลดอุณหภูมิผิว 3.6 องศาทดสอบโดย lab ที่เซี่ยงไฮ้เป็น lab ในโรงงานที่ผลิตตัวนี้เลยนะครับที่เหลือก็จะเป็นเคลมที่ใช้จากตัวส่วนผสมเองหนึ่งในส่วนผสมก็คือตัว Phyto Retinol หรือว่าตัว Bakuchiol ซึ่งทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับว่าอิงรู้สึกยังไงเกี่ยวกับส่วนผสมตัวนี้เป็นส่วนผสมที่หลายๆแบรนด์เนี่ยใช้แทน Retinol เพื่อเคลมการลดริ้วรอยโดยการระคายเคืองเนี่ยน้อยกว่า Retinol แต่ Bakuchiol เนี่ยต้อง
บอกว่ายังเป็นส่วนผสมที่วิจัยสนับสนุนไม่ได้เยอะเลยนะครับมีแค่ประมาณ 1-2 เปเปอร์เท่านั้นเองโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับตัวเก่าอย่าง Retno ที่เขาวิจัยมา 3-40 ปีแล้วแต่มานั่งคิดดูนะครับจะใส่ Retno มาในรูปแบบโทนเนอร์แพดมันก็ไม่น่าเหมาะเพราะ Retno เนี่ยทั้งไวต่อแสงแล้วก็อากาศไม่เหมาะกับการอยู่ในบรรจุภัณฑ์แบบนี้แล้วก็ยังเป็นส่วนผสมที่แรงด้วยนะครับยิ่งเราเอาแพดเพิ่ม occlusive effect หน้าแหกพอดีนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการใส่บาคูเชียลมาก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าแหละในขั้นตอนโทนเนอร์แพดแต่ในแง่ของการหวังผลเรื่องริ้วรอยอาจจะยังต้องใช้วิจารณญาณนิดหนึ่งนะครับแต่ในตัวนี้เนี่ยเขาก็มี glycerin collagen panthenol แล้วก็ไฮยามาให้ด้วยนะครับตัวพวกนี้สามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้ดีทำให้ผิวเนี่ยอิ่มดูพลั้มริ้วรอยแลดูจางลงได้ชั่วคราวแพดตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้วิธีเคลือบเหมือนกับเป็นเจลลี่นิดนึงนะครับคล้ายๆกับตัว Elite Care เมื่อกี้เลยแต่จุดเด่นของเขาคือจะมี2ด้านนะครับด้านที่เรียบแล้วก็ด้านที่เป็นนูนๆทำแบบเป็น deboss นะครับเพื่อที่จะได้ช่วย exfoliate ผิวแบบอ่อนโยนก็ถือว่าใช้เป็น multifunctional ได้นะครับแล้วแต่ว่าวันไหนเราต้องการผลัดเซลล์ผิวหรือว่าวันไหนเราแค่ต้องการเพิ่มความชุ่มชื้นอย่างเดียวความหนาก็กำลังดีนะอิงว่าไม่ได้ไหลลงจากหน้านะครับแล้วก็ยังแนบผิวได้ดีอยู่ซื้อไม่ซื้อไม่รู้เหมือนกันนะครับตัวนี้คือตลาดนี้มันแข่งขันกันโหดมากทุกคนแข่งกันเรื่องสตอรี่เรื่องสรรพคุณเรื่องเคลมต่างๆมันสร้างความแตกต่างได้ยากมากๆอะราคา379 บาทสำหรับ65แผ่นนะครับราคาต่อแผ่นเนี่ยก็แพงกว่าตัว Elite Care นะแล้วก็แพงกว่า Mitsumi กับ Her Highness ด้วยแต่ก็เป็นตัวเดียวของวันนี้ละกันที่เขามี2ด้านนะครับด้านที่ธรรมดาแล้วก็ด้านที่ exfoliate ผิวได้ใครต้องการอะไรที่ multifunctional ตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์นะครับใครได้ลองใช้แล้วก็มาฟีดแบ็กให้ฟังด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างและนี่ก็คือรีวิวมหากาพย์โทนเนอร์แพดพาร์ท 2นะครับเชื่อว่ายังมีอีกหลายตัวเลยที่ยังไปไม่ถึงวันนี้แต่ตอนนี้คือคอแห้งมากแล้วนะครับแต่ว่าผิวหลังมือคือชุ่มชื้นสุดใครอยากได้พาร์ท 3ต่อคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับหรือว่าใครเคยได้ลองใช้ตัวไหนแล้วดีมากหรือว่าไม่ดีเลยยังไงก็มาฟีดแบ็กให้ฟังกันได้ถ้าใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับแล้วไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณมากๆที่อิงแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชวนเพื่อนทุกคนนะครับแล้วไว้เราเจอกันใหม่บ๊ายบาย